สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ครูปุ๊จะพานักเรียนไปเรียนรู้เรื่องความหมายของการคูณและการใช้เครื่องหมายคูณไปกันเลยค่ะมีแจกันอยู่4ใบแต่ละใบมีดอกไม้3ดอกมีดอกไม้ทั้งหมดกี่ดอกใบที่1มี3ดอกใบที่2 3ดอกใบที่3 3ดอกและใบที่4 3ดอกถ้านักเรียนหาจำนวนดอกไม้ทั้งหมดโดยวิธีการบวกจะเป็นการบวกยังไงคะ3บวกกัน4จำนวนใช่ไหมคะเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ว่า3บวก3บวก3บวก3เท่ากับ12ดอกนี่คือการเขียนประโยคสัญลักษณ์โดยวิธีการบวกใช่ไหมคะทีนี้มันมีวิธีการอีกวิธีการหนึ่งนักเรียนจะสังเกตว่าแจกันแต่ละใบมีจำนวนดอกไม้เท่ากันหมดเลยใช่ไหมคะเราสามารถหาจำนวนดอกไม้ได้อีกวิธีการหนึ่งคือวิธีการคูณไปต่อกันเลยนะคะจากสไลด์ที่ผ่านมา3บวกกัน4จำนวนเท่ากับ12ครูจะเขียนแสดงในรูปการคูณได้ดังนี้นะคะ4คูณ3เท่ากับ12เน้นย้ำใหม่นะคะอ่านว่า4คูณ3เท่ากับ12 4เป็นตัวตั้งเป็นจำนวนกลุ่มหรือจำนวนแจกันนั่นเอง3เป็นตัวคูณคือจำนวนในแต่ละกลุ่มหรือดอกไม้จำนวนดอกไม้ที่อยู่ในแจกันนะคะส่วน12คือเป็นผลคูณหรือจำนวนทั้งหมดนั่นเองดูตัวอย่างต่อไปกันเลยค่ะมีขวดโหลอยู่3ใบแต่ละใบมีลูกแก้วอยู่5ลูกมีลูกแก้วทั้งหมดกี่ลูกถ้าหาคำตอบโดยวิธีการบวกเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ว่า5บวก5บวก5เท่ากับ15บวกกัน3จำนวนเท่ากับ15สังเกตว่าเป็นการบวกจำนวนครั้งละเท่ากันใช่ไหมคะครูจะเขียนให้อยู่ในรูปการคูณได้เท่ากับ3คูณ5เท่ากับ15สังเกตดีๆนะคะ3ข้างหน้านะคะเป็นตัวตั้ง3คือจำนวนกลุ่มหรือจำนวนขวดโหลนั่นเอง5คือตัวคูณ5ก็คือจำนวนในแต่ละกลุ่มก็คือจำนวนลูกแก้วที่อยู่ในขวดโหลในแต่ละขวดนะคะส่วน15คือจำนวนทั้งหมดหรือผลคูณนั่นเองต่อไปเราจะฝึกเขียนให้อยู่ในรูปการคูณหรือเขียนประโยคสัญลักษณ์การคูณนั่นเองตัวอย่างแรก4บวกกัน3จำนวนเขียนให้อยู่ในรูปการคูณได้เท่ากับ3คูณ4เท่ากับ12 5บวกกัน4จำนวนเขียนให้อยู่ในรูปการคูณได้เท่ากับ4คูณ5เท่ากับ20 4บวกกัน4จำนวนเขียนให้อยู่ในรูปการคูณได้เท่ากับ4คูณ4เท่ากับ16 6บวกกัน3จำนวนเขียนให้อยู่ในรูปการคูณได้เท่ากับ3คูณ6เท่ากับ18ตัวอย่างสุดท้ายมาดูกันนะคะ2บวกกันกี่จำนวนลองนับดูค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 2บวกกัน8จำนวนเขียนให้อยู่ในรูปการคูณได้เท่ากับ8คูณ2เท่ากับ16ก่อนจะจบบทเรียนในวันนี้ครูขอสรุปดังนี้นะคะการคูณจำนวน2จำนวนจำนวนแรกหมายถึงจำนวนกลุ่มจำนวนหลังหมายถึงจำนวนสิ่งของในแต่ละกลุ่มส่วนเครื่องหมายแบบนี้สีแดงๆกากบาทแบบนี้นะคะเรียกว่าเครื่องหมายคูณ
เป็นยังไงกันบ้างคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ พอนักเรียนศึกษาคลิปนี้จบแล้ว นักเรียนอย่าลืมทบทวนบทเรียนและฝึกทำแบบฝึกหัดกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ